ภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนาะจุดนี้ที่เราอยู่จะเรียกว่าเรือนกระจกนะคะที่นี่จะเป็นเรือนกระจกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยกลุ่มอาคารสูงๆที่เห็นด้านหน้าตรงนู้นนะคะก็จะเก็บรักษาพันธุ์ไม้หายากของทางภาคใต้เอาไว้เนาะข้างในบริเวณอาคารเนี่ยก็จะมีการปรับอุณหภูมิมีการพ่นละอองฝอยน้ำให้เหมือนอุณหภูมิของทางภาคใต้มากที่สุดนะคะแล้วก็ส่วนมากที่นี่ก็จะเก็บรักษาพันธุ์ไม้หายากของประเทศไทยแล้วก็ของนำเข้าจากต่างประเทศนะคะหลักๆก็จะมีอยู่12โรงเรือนที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะปิดไป2โรงเรือนเพราะว่าที่ปิดไปก็จะเป็นโรงเรือนพืชหินปูนนะคะเพราะว่าน้องค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับสภาพอากาศก็เลยต้องปิดไปนะคะส่วนที่เหลือก็จะมีประมาณ10โรงเรือนเนาะที่เปิดปกติเปิดให้เข้าชมได้หลักๆก็จะมีพืชกินแมลงนะคะแล้วก็พืชทนแล้งพืชป่าดิบชื้นแล้วก็พืชสวนบัวพืชแล้วก็กล้วยไม้และเฟิร์นนะคะหลักๆที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมเนาะแล้วก็ในบริเวณสวนพฤกษศาสตร์แม่ริมเนี่ยจุดไฮไลท์หลักๆก็จะมีอยู่3จุดก็คือจุดแรกก็คือคานูปี้วอล์กก็เป็นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้นะคะตรงนั้นระยะทางไปกลับรวมๆจะประมาณ500เมตรเนาะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตัวมัสคอตก็คือกิ้งก่าบินจะอยู่บริเวณตามเส้นทางเดินตรงนั้นด้วยนักท่องเที่ยวสามารถดูได้แต่ว่าต้องใช้คำว่าสังเกตนิดนึงนะคะเพราะว่ากิ้งก่าเวลาน้องอยู่ตามต้นไม้เขาก็จะเปลี่ยนสีตามธรรมชาติเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะตอนนี้ก็จะมีจุดไฮไลท์ที่เปิดใหม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะก็จะเป็นป่าเฟิร์นฟิลมันจะเหมือนจุลศิลป์พาร์คแล้วก็เหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยค่ะพื้นนะคะที่นี่จะรักษาพันธุ์ไม้หายากของทางภาคใต้เอาไว้นะคะส่วนต้นที่คณะเข้ามาเนาะจะได้เห็นต้นแรกตรงนี้ก็คือต้นใบสีทองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะถิ่นกำเนิดของเขาจะอยู่ทางภาคใต้จะอยู่จังหวัดยะลาและนราธิวาสนะคะถ้าปลูกขึ้น2จังหวัดเนี่ยส่วนมากใบเขาก็จะเป็นสีทองเลยถ้าปลูกต่างจังหวัดเนาะส่วนมากใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้มันอาจจะไม่สวยเหมือนที่ทางภาคใต้เนาะแต่ว่าเราก็อนุรักษ์ให้เขาโตมากนะคะที่นี่ส่วนมากก็จะมีการเก็บพ่นละอองน้ำพยายามทำรักษาอุณหภูมิของทางภาคใต้มากที่สุด